มัวแต่มองเห็นความโชคดีของคนอื่นเกิดการเปรียบเทียบนะคะสิ่งดีๆที่อยู่รายล้อมตัวเราเต็มไปหมดเลยและมองไม่เห็นความโชคดีของตัวเองความโชคดีนะขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยตลอดเวลานะคะเพียงบางคนไม่สามารถเห็นความโชคดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองได้และบางครั้งเนี่ยเรามัวแต่มองเห็นความโชคดีของคนอื่นค่ะเกิดการเปรียบเทียบนะคะสิ่งดีๆที่อยู่รายล้อมตัวเราเต็มไปหมดเลยและมองไม่เห็นความโชคดีของตัวเองนะหรือเชื่อว่าจะมีคนเนี่ยมาทำให้เราโชคดีบางคนก็ทั้งอธิษฐานพร่ำบ่นนะคะใครจะมาทำให้เราเกิดความโชคดีนะคะสิ่งนี้มีหลายเคสด้วยกันนะคะที่เราไปค้นพบในระบบจิตใต้สำนึกมีความเชื่อแล้วก็มองไม่เห็นว่าตัวเองเนี่ยคือคนที่โชคดีกลับมองเห็นทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นมีทัศนคตินะคะที่ไม่ดีกับตัวเองไปเลยนะคะผมเบ้งได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าฟ้าโอกาสคนเนี่ยคือ3สิ่งที่สำคัญที่ต้องประสานกันนะคะถึงแม้ว่าฟ้าเป็นใจคนที่มีความพร้อมแต่โอกาสไม่เอื้ออำนวยเรียกว่าฟื้นโอกาสนั่นเองคนที่มีความพร้อมโอกาสเป็นใจแต่ฟ้าไม่เป็นใจนะคะแม้ฟ้าเป็นใจโอกาสเหมาะสมแต่คนไม่พร้อมดังนั้นโอกาสโชคชะตายังมาไม่ถึงนั่นเป็นเพราะฟ้าโอกาสคนนะคะยังไม่ประสานพร้อมกันเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราโชคดีเราคู่ควรได้รับสิ่งดีๆนะคะสิ่งต่างๆก็จะเกิดขึ้นตามความรู้สึกของเราส่วนคนที่โชคดีก็จะรู้และเชื่อว่าตัวเองโชคดีนะเห็นโอกาสเนี่ยท่ามกลางวิกฤตค่ะคนที่โชคดีเนี่ยเขาจะมีสนามพลังงานที่เป็นด้านบวกสูงมากเยอะมากเขาจะเจอเรื่องท้าทายหรือว่ากำลังเผชิญในเรื่องของวิกฤตเขาจะมองเห็นโอกาสมองเห็นความโชคดีมองเห็นความเป็นไปได้นะคะแล้วก็มีความจริงใจกับตัวเองและผู้อื่นจริงใจกับความรู้สึกของเราและสิ่งสำคัญที่สุดคือกตัญญูรู้คุณรู้สึกกับชีวิตแบบนี้ตลอดเวลาค่ะเตรียมใจแล้วก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการรองรับเรากำลังปรับฐานของเราเพื่อรองรับความโชคดีที่มาถึงเราค่ะเพราะคนทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ความโชคดีย่อมเกิดกับชีวิตเราเสมอนะคะสิ่งต่างๆเราสามารถเป็นผู้กำหนดและเป็นคนตั้งรหัสชีวิตว่าเราโชคดีจงใช้รหัสนี้ในการต่อยอดสำหรับวันนี้นะคะชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดีโค้ดนะคะ